อเคครับตอนนี้ก็เจาะแล้วก็ใส่ตัวเขาเรียกอะไรอ่ะบานพับหรือเปล่าตัวที่หมุนได้นะครับ เข้าไปแล้วเรียบร้อยนะครับ ผมที่เป็นนี่นะเป็นลักษณะนี้นะครับ ผมเสานะจะเอาไปทำระบบ X grip นะครับก็คือว่าเวลาเรายกขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็จะหมุนแล้วก็งอออกมาประมาณนี้นะครับจะไปทำระบบ X grip ทำหลังคานั่นแหละครับ ผมเตรียมไว้เรียบร้อยเจาะเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าตอนนี้นะครับฝั่งของรถบ้านเป็นไงบ้างนะครับผมนี่นะตอนนี้ก็ฝั่งของรถบ้านของเรานะครับก็เป็นลักษณะนี้แล้วแหละก็ใส่ตัวบานพับแล้วก็ใส่ตัวล็อกเรียบร้อยนะครับมีกุญแจด้วยนะอันนี้นะครับผมสามารถเปิดปิดได้นะครับแล้วก็ใส่ตัวยางนะครับกันน้ำนะครับเผื่อฝนตกนะครับฝนตกลงมานี่ก็จะนี่ครับมียางกันน้ำตรงนี้มันก็จะไม่เข้านะครับผมเป็นลักษณะนี้เลยครับแล้วก็ใส่ตัวยางขอบนี่นะครับเวลาเราแบบมือไปโดนเนาะมันก็จะเป็นลักษณะแบบว่ามันบาดนะครับมันค่อนข้างที่จะคมนะตัวอลูมิเนียมผมก็นี่แหละเอาขอบเนี้ยมาติดนะครับก็ทำให้แบบว่าเราไม่บาดนะครับมันก็จะไม่บาดมือเนาะหลังคายกเป็นลักษณะแบบนี้เดี๋ยวจะได้แก้นะครับตอนนี้ก็นั่นแหละเสาพวกที่จะทำระบบ X grip ก็เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะใส่เป็นX grip แบบนี้นะครับก็เดี๋ยวดูกันนะครับใน EP ต่อไปนะครับน่าจะเป็น EP สุดท้ายแล้วนะ EP หน้านะครับก็จะใส่ตัว X grip แล้วก็จะเอาที่นอนนะครับหรือว่าเป็นไม้อัดนะครับมาวางนะครับตรงนั้นนะแล้วก็X grip เสร็จแล้วหรืออะไรแล้วติดผ้าก็จะเสร็จแล้วครับรถบ้านของเราใกล้ที่จะเป็นความจริงแล้วโอเคประมาณนี้ครับประมาณนี้ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมมีไอเดียอะไรก็มาแชร์กันนะครับทุกคนสามารถคอมเมนต์ได้นะครับโอเคใน EP นี้ประมาณนี้ครับ EP หน้าน่าจะ EP สุดท้ายแล้วนะครับผมโอเคเจอกัน EP หน้าครับ